ผมเชื่อว่าต้องมีสักเวลาหนึ่งที่เสี้ยวหนึ่งของใจคุณที่กดเข้ามาฟังคลิปนี้คิดว่าทำไมไอ้คนชั่วแบบนั้นทั้งที่มีหลักฐานทนโทษแผลแต่กฎหมายกลับทำอะไรไม่ได้ก็คงอยากจะให้มีฮีโร่นอกกฎหมายสักคนมาตามเก็บพวกนี้แม่งให้หมดใช่ไหมครับวันนี้ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับคนหนึ่งครับซึ่งเขาคนนี้มีอยู่จริงไม่ได้อยู่ในโลกของภาพยนตร์หรือการ์ตูนเขาคือชายชาวบราซิลที่ชื่อเปโดร โรดริเกส ฟิลโยหรือที่คนรู้จักกันในฉายาว่าเปดรินโญ มาตาดอร์แปลตรงตัวก็คือเปโดรนักฆ่าตัวน้อยแต่ก่อนที่เราจะลงลึกถึงชีวิตของเฮียเปโดรผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจคำว่าวิจิลันเต้ก่อนครับวิจิลันเต้เนี่ยมันคือบุคคลที่กระทำการบังคับใช้กฎหมายหรือลงโทษผู้กระทำผิดด้วยตัวเองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐหรืออำนาจตามกฎหมายพูดง่ายๆคือพวกเขาเลือกที่จะเป็นศาลเตี้ยตัดสินและลงโทษคนชั่วตามมาตรฐานของตัวเองครับซึ่งเฮียเปโดรคนนี้แหละครับที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มวิจิลันเต้ที่น่าขนลุกที่สุดคนหนึ่งชีวิตของเฮียเปโดรเนี่ยมันเริ่มได้ไม่สวยงามเลยครับมีรายงานว่าเขาเกิดเมื่อปี 1954 พร้อมกับความผิดปกติทางกะโหลกศีรษะซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผลจากการที่พ่อของเขาทำร้ายแม่ตอนท้องประสบการณ์ความรุนแรงตั้งแต่ก่อนเกิดเนี่ยแหละครับอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เขาเป็นอย่างที่เรารู้จักกันการลงมือครั้งแรกของพี่นักเจือนรุ่นนี้เกิดขึ้นตอนอายุแค่14 ปีเท่านั้นเองครับเหยื่อคือรองนายกเทศมนตรีเมืองหนึ่งซึ่งเฮียเปโดรบอกว่าทำไปเพื่อแก้แค้นที่รองนายกตำนั้นไล่ข้อเขาออกจากงานหลังจากนั้นไม่นานเขาก็สังหารยามรักษาความปลอดภัยอีกคนที่เขาเชื่อว่าเป็นขโมยตัวจริงแต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้วิจิลันเต้คนนี้กลายเป็นที่จดจำในฐานะนักฆ่าผู้ล่าอาชญากรคือเหตุการณ์สะเทือนใจที่แฟนสาวซึ่งกำลังตั้งครรภ์ของเขาถูกแก๊งค้ายาเสพติดสังหารอย่างโหดเหี้ยมความโกรธแค้นและความเสียใจครั้งนี้มันเปลี่ยนเฮียเปโดรให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารเขาออกตามล่าและสังหารสมาชิกแก๊งคู่อริและอาชญากรคนอื่นๆที่เขาเชื่อว่าสมควรตายอย่างไม่หยุดยั้งเขาอ้างว่ากำลังทำความดีต่อสังคมด้วยวิธีการของตัวเองพี่นักเจือนคนนี้อ้างว่าได้สังหารผู้คนไปมากกว่า100 รายทั้งในและนอกเรือนจำฟังดูแล้วน่ากลัวใช่ไหมล่ะฮะแต่ในทางกฎหมายเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรม71 คดีเหยื่อของเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ายาเสพติดข่มขืนกระทำชำเราและฆาตกรวิธีการของเขามักจะโหดเหี้ยมโดยเฉพาะการใช้มีดในการสังหารเฮียเปโดรใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่หลังลูกกรงครับถูกจำคุกรวมกว่า42 ปีแต่เรื่องราวมันไม่ได้จบแค่นั้นแม้จะอยู่ในเรือนจำเขาก็ยังคงก่อเหตุฆาตกรรมนักโทษคนอื่นๆต่อไปโดยเฉพาะพวกนักโทษที่เป็นอาชญากรร้ายแรงอย่างพวกฆาตกรข่มขืนมีรายงานว่าเขาเคยสังหารฆาตกรต่อเนื่องอีกคนภายในเรือนจำด้วยทำให้ภาพลักษณ์ของวิจิลันเต้ผู้ล่าอาชญากรของเขาชัดเจนขึ้นไปอีกแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเกิดขึ้นหลังจากเขาได้รับการปล่อยตัวครั้งสุดท้ายในปี 2018 ครับเฮียเปโดรที่เคยเป็นฆาตกรในตำนานกลับมาปรากฏตัวในฐานะผู้มีชื่อเสียงบนโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะบน YouTube เขามีช่องที่มีผู้ติดตามจำนวนมากชื่อช่องของเขาก็อย่างเช่น Pedrinho X Matador หรือเปโดรอดีตนักฆ่าบนช่องนี้เขาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมต่างๆและรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงของแก๊งและยาเสพติดโอ้โหจากนักฆ่ามาเป็นผู้ต่อต้านอาชญากรรมเนี่ยนะบทบาทที่เปลี่ยนไปนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าเขาได้กลับใจจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเรื่องราวชีวิตอันโลดโผนของเฮียเปโดร มาทาดอร์ก็มาถึงจุดสิ้นสุดอย่างกระทันหันเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2023 ครับขณะที่เขามีอายุ 68 ปีเขาถูกยิงเสียชีวิตบนถนนในเมืองโมจิดัสคูเซสรัฐเซาเปาโลการเสียชีวิตอย่างกระทันหันและรุนแรงนี้ทำให้เกิดการสันนิษฐานและทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุเบื้องหลังการฆาตกรรมเขาครับทฤษฎีที่พบบ่อยที่สุดก็คือการแก้แค้นจากสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อที่วิจิลันเต้คนนี้เคยสังหารในอดีตครับแม้เขาจะอ้างว่าฆ่าแต่คนชั่วแต่การกระทำของเขาก็สร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวเหยื่อเหล่านั้นแน่นอนการที่เขาได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกอาจทำให้บางครอบครัวตัดสินใจทวงแค้นด้วยตัวเองอีกทฤษฎีหนึ่งที่หนักแน่นไม่แพ้กันคือการแก้แค้นจากแก๊งอาชญากรครับ
ตลอดชีวิตเฮียเปโดรถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของแก๊งต่างๆการที่เขาออกมาใช้ชีวิตและยังคงพูดถึงโลกอาชญากรรมบนพื้นที่สาธารณะอาจทำให้แก๊งเก่าหรือแก๊งใหม่ๆตัดสินใจกำจัดเขาเพื่อความปลอดภัยหรือการแสดงอำนาจเรียกได้ว่าชีวิตของวิจิแลนเต้คนนี้เริ่มด้วยความเรือหายแล้วก็ยังจบด้วยความเรือหายเดิมเลยเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมากครับคือเฮียเปโดรใช้ชีวิตทั้งชีวิตต่อสู้กับอาชญากรรมด้วยวิธีที่ผิดกฎหมายและสุดท้ายก็มาจบชีวิตด้วยความรุนแรงแบบเดียวกับที่เขาใช้แต่ผมก็คนหนึ่งจะให้ไปตัดสินว่าสิ่งที่เขาทำนั้นดีหรือเลวก็พูดได้ไม่เต็มปากจริงๆครับเพราะถ้าบอกว่าดีเราจะมีกฎหมายไว้ทำมะเขืออะไรแต่ถ้าบอกว่าเลวผมก็ไม่รู้จะเอาความเป็นมนุษย์ของตัวเองไว้ที่ส่วนไหนเพราะในมุมหนึ่งเขาก็เหมือนกำลังทำในสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยแอบคิดอยากให้เกิดขึ้นกับคนชั่วจริงๆเอาละครับเรื่องเล่าที่ผมมีก็จบเพียงเท่านี้ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ชอบเรื่องน่ารู้ที่ชวนให้คิดตามก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องน่ารู้ที่ผมจะนำมาเสิร์ฟให้คุณได้ฟังแบบนี้อีกสำหรับวันนี้บ๊ายบาย